ชื่อนักกีฬาคอมพิวเตอร์2 ครับ 2-6 ครับคอมพิวเตอร์แล้วก็ตัวคอมพิวเตอร์4-10รายชื่อนักกีฬาทีมวางระบบหมายเลข3 คอมพิวเตอร์ ทีมเอผู้รับการผู้สอนจากทีมเออนุวัฒน์พัฒนาผู้ช่วยผู้สอนจากทีมเอวีรวุฒิรักษ์จากทีมเอคุณชัยนาทีในโรงรายชื่อนักกีฬา คอมพิวเตอร์ตัวคอมพิวเตอร์ตัวคอมพิวเตอร์ตัวคอมพิวเตอร์2-13-23 เท่าครับเซตที่ 2 ครับทีม 3คอมพิวเตอร์4-5Thank you.